สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน เรื่องเล่าพลังงานความดี พลังงานลบ พลังงานบวก และจักรวาล พลังงานความดี พลังงานลบ พลังงานบวก และจักรวาลที่เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งจักรวาลไม่เคยนิ่งเฉยต่อสิ่งที่เราปล่อยออกไปทุกความคิดทุกคำพูดและทุกการกระทำของเราล้วนเป็นพลังงานเมื่อเราคิดดีพูดดีและทำดีพลังงานบวกนั้นจะสั่นสะเทือนออกไปเหมือนคลื่นที่แผ่ขยายในจักรวาลและจักรวาลจะจดจำคลื่นนั้นไว้ก่อนที่จะส่งสิ่งที่สอดคล้องกันกลับมาให้เราความดีไม่เคยสูญหายมันอาจยังไม่กลับมาในทันทีแต่อยู่ในระหว่างการเดินทางในเวลาที่เหมาะสมจักรวาลจะนำมันกลับมาในรูปแบบที่ดีที่สุดสำหรับเราในขณะเดียวกันพลังงานลบก็เช่นกันความโกรธความอิจฉาความกลัวไม่ใช่สิ่งเลวร้ายแต่มันคือสัญญาณเตือนว่าหัวใจของเราต้องการการเยียวยาเมื่อเราปล่อยให้พลังงานลบครอบงำจักรวาลจะสะท้อนบทเรียนกลับมาไม่ใช่เพื่อทำร้ายเราแต่เพื่อให้เราตื่นรู้ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือการสนทนาระหว่างเรากับจักรวาลเมื่อเราเลือกให้อภัยเลือกเมตตาเลือกความดีแม้ในวันที่ยากลำบากเรากำลังยกระดับพลังงานของตัวเองและพลังงานนั้นจะดึงดูดผู้คนโอกาสและความสุขที่มีคลื่นเดียวกันเข้ามาในชีวิตขอให้คุณรับรู้ไว้ว่าจักรวาลไม่ได้ให้สิ่งที่เราอยากได้แต่ให้ในสิ่งที่เป็นอยู่ถ้าเราเป็นความรักเราจะได้รับความรักถ้าเราเป็นความสงบเราจะพบกับความสงบและถ้าเราเป็นความดีจักรวาลจะโอบอุ้มเราอย่างอ่อนโยนเสมอจักรวาลไม่เคยเร่งรีบและไม่เคยลืมใครจักรวาลทำงานด้วยจังหวะไม่ใช่ด้วยอารมณ์และจังหวะนั้นถูกกำหนดโดยพลังงานของทุกชีวิตมนุษย์เราอาจมองไม่เห็นพลังงานแต่เราสัมผัสมันได้จากความรู้สึกในใจจากบรรยากาศรอบตัวจากคนบางคนที่เพียงแค่อยู่ใกล้เราก็รู้สึกอบอุ่นหรือรู้สึกหนักโดยไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆนั่นคือพลังงานทุกความคิดที่เราคิดไม่ว่าจะดีหรือร้ายไม่เคยจบลงแค่ในหัวของเราเองมันถูกปล่อยออกไปเหมือนสัญญาณบางอย่าง
ที่จักรวาลรับฟังอยู่ตลอดเวลาเมื่อเราคิดด้วยความเมตตาแม้ไม่มีใครเห็นพลังงานนั้นจะสั่นสะเทือนอย่างอ่อนโยนและจักรวาลจะบันทึกคลื่นนั้นไว้เมื่อเราทำความดีแม้ไม่มีใครขอบคุณความดีนั้นไม่เคยหายไปมันเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนเส้นทางก่อนที่จะกลับมาหาเราในแบบที่เราอาจไม่คาดคิดหลายครั้งที่เราสงสัยว่าทำไมคนดีต้องเจอเรื่องหนักทำไมความพยายามยังไม่เห็นผลแต่จักรวาลไม่ได้วัดค่าความดีด้วยความเร็วแต่จักรวาลวัดด้วยความลึกบางบทเรียนต้องใช้เวลาเพื่อให้หัวใจแข็งแรงพอที่จะรับของขวัญชิ้นใหญ่แล้วพลังงานลบล่ะพลังงานลบไม่ใช่ศัตรูมันไม่ใช่ความชั่วมันคือครูความโกรธมาบอกเราว่ามีบางอย่างในใจที่ถูกละเลยความกลัวมาบอกเราว่าเรากำลังจะก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมความเสียใจมาบอกเราว่าเราเคยรักอย่างลึกซึ้งแค่ไหนจักรวาลไม่ลงโทษเราด้วยพลังงานลบแต่จักรวาลใช้มันเพื่อปลุกให้เราตื่นเมื่อเราต่อต้านพลังงานลบมันจะหนักเมื่อเรายอมรับมันด้วยสติมันจะค่อยๆเบาลงและกลายเป็นปัญญาทุกเหตุการณ์ในชีวิตไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือบทสนทนาระหว่างเรากับจักรวาลจักรวาลถามเสมอว่าตอนนี้เจ้าเป็นพลังงานแบบไหนถ้าเราตอบด้วยความรักจักรวาลจะตอบกลับด้วยความรักถ้าเราตอบด้วยความอดทนจักรวาลจะส่งโอกาสมาเพื่อพิสูจน์ความแข็งแรงของหัวใจเราขอให้คุณรับรู้ไว้นะคะว่าจักรวาลไม่ได้ให้ในสิ่งที่เราขอแต่ให้ในสิ่งที่เราพร้อมจะรับวันที่เราเลือกความดีแม้ในวันที่เจ็บวันนั้นจักรวาลจะจดจำชื่อของเราอย่างอ่อนโยนเสมอความดีคือคลื่นที่ไม่เคยเงียบความดีไม่ต้องเสียงดังไม่ต้องประกาศไม่ต้องมีพยานเพราะจักรวาลรับรู้ทุกการกระทำของเราเสมอแม้การยิ้มให้คนแปลกหน้าแม้การไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรงแม้การอดทนในวันที่ไม่มีใครเข้าใจทั้งหมดนั้นคือพลังงานที่บริสุทธิ์มากความดีบางอย่างไม่กลับมาในรูปของคนแต่กลับมาในรูปของความรอดพ้นรอดพ้นจากอุบัติเหตุรอดพ้นจากการตัดสินใจผิดรอดพ้นจากคนที่ไม่ควรเข้ามาในชีวิตจักรวาลรู้ดีว่าอะไรควรให้และอะไรควรเอาออกไปพลังงานลบไม่ได้มาทำลายแต่มาสอนอย่ากลัวในวันที่ใจมืดมนในวันที่คุณรู้สึกอ่อนแอไม่ได้แปลว่าคุณแพ้
แต่มันหมายความว่า คุณกำลังเปลี่ยนระดับพลังงานจักรวาลจะไม่พาคุณไปไกลเกินกว่าหัวใจจะรับไหวทุกน้ำตาคือการล้างพลังงานเก่าเพื่อเปิดพื้นที่ให้สิ่งใหม่จักรวาลฟังความรู้สึกไม่ใช่คำพูดคุณอาจพูดว่าฉันโอเคแต่ถ้าใจคุณกำลังเจ็บจักรวาลจะตอบสนองตามความรู้สึกไม่ใช่คำพูดเพราะฉะนั้นการดูแลใจสำคัญกว่าการฝืนเข้มแข็งเมื่อคุณซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองพลังงานจะเริ่มไหลและสิ่งที่ติดขัดจะค่อยๆคลี่คลายเองเมื่อเรารักตัวเองจักรวาลจะร่วมมือการรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่มันคือการตั้งขอบเขตพลังงานเมื่อคุณเคารพตัวเองจักรวาลจะส่งคนที่เคารพคุณเข้ามาเมื่อคุณหยุดยอมรับสิ่งที่ทำร้ายจักรวาลจะหยุดทดสอบเราคือส่วนหนึ่งของจักรวาลไม่ใช่ผู้แยกจากคุณไม่เคยโดดเดี่ยวแม้ในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆลมหายใจของคุณคือจังหวะเดียวกับจักรวาลหัวใจของคุณคือเศษเสี้ยวหนึ่งของพลังงานทั้งหมดเมื่อคุณเชื่อมั่นในความดีคุณกำลังเชื่อมต่อกับพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณเองคุณคู่ควรกับสิ่งดีๆและชีวิตกำลังสนับสนุนคุณเมื่อคุณพร้อมคุณสามารถลืมตาหรือพักต่อในความรู้สึกสงบนี้ขอให้พลังงานดีๆอยู่กับคุณตลอดทั้งคืนตลอดทั้งวันและตลอดเส้นทางชีวิตของคุณค่ะ